นะคะ แล้วก็จัดมาค่ะกับน้องปัจจิตานวาวัฒน์ค่ะหรือน้องบีนานั่นเองนะคะซึ่งวันนี้น้องบีนาของเราเนี่ยจะมาดีดไวโอลินให้เราได้ฟังกันนะคะฝึกซ้อมโดยคุณครูตุ๊กตานะคะจากสาขาเอสเฟลนั่นเองพร้อมไหมคะบีนาพร้อมไหมคะถ้าพร้อมแล้ว let's go